สวัสดีค่ะวันนี้ทำขาหมูต้มถั่วลิสงนะคะ เมื่อคืนโบแช่ถั่วลิสงไว้แล้วนะคะใช้ไว้ตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวโบจะลองเอาเช้านี้นะคะตอนนี้ก็เช้าแล้วโบจะลองเอาถั่วลิสงนี้ไปเวฟนะคะให้ข้างในมันสุกนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้โบจะต้มกับหม้อหุงข้าวนะคะจะได้เปื่อยไวๆนะคะแต่โบจะเอานี้ไปเวฟนะค่อยๆทยอยเวฟนะคะเวฟออกมาแล้วนะคะอันนี้เม็ดถั่วเขาก็จะใสขึ้นนะคะนี่มันนี่นะคะอันนี้คือเวฟแล้วอันนี้คือยังไม่ได้เวฟอันนี้โบทดลองครั้งแรกนะก็คือลองเวฟดูนะคะเผื่อเขาจะเปื่อยเร็วขึ้นนะคะในส่วนของขาหมูนะคะโบซื้อเป็นเนื้อขาหมูมานะคะไม่แน่ใจขาหน้าขาหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะซื้อมา1 ชิ้นนะคะโบจะใส่หมูแล้วก็ใส่ถั่วไปเลยแล้วก็ตุ๋นด้วยทีเดียวเลยนะคะโอเคไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงใดๆทั้งสิ้นนะคะหมูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ถั่วก็กะเอานะคะแล้วก็เดี๋ยวโบจะใส่น้ำแล้วก็ต้มไปกับกระเทียมเฉยๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาปรุงทีหลังนะคะแต่อาจจะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะนี่นะคะผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะพอดีโบเพิ่มเห็ดหอมเข้าไปด้วยนะคะนี่อันนี้เนื้อขาหมูนะคะก็ในความรู้สึกโบว่ามันก็ยังหนังอย่างเงี้ยจิ้มดูนะคะเขาก็จะเริ่มนิ่มๆแล้วตักมาทดสอบความเปื่อยให้ดูนะคะอันนี้ต้มประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะนี่ถือว่าเปื่อยแล้วนะนี่จิ้มง่ายนี่แต่ลองบี้ถั่วก็โอเคนะนี่ค่ะก็บี้ง่ายอยู่นะเดี๋ยวขอชิมบอกว่าใช้ได้แล้วล่ะว่าจะต้มต่ออีกนิดนึงพอทำจากในหม้อหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะโบก็เอามาต้มต่อในหม้อธรรมดาอีกทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวช้อนฟองออกแล้วเดี๋ยวเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะปรุงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทานได้เลยนะคะเพราะว่าเปื่อยแล้วนะคะวันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขาหมูต้มถั่วนะคะขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ